ครับวันนี้ก็มีฝนตกนะครับผมนะครับก็ตกตั้งแต่เช้าเลยนะครับก็หลังจากที่แห้งแล้งมาเป็นเดือนนะครับฝนไม่ตกนะครับต้นไม้เหี่ยวเฉาวันนี้ก็ได้รับน้ำฝนก็ต้นไม้ก็สดชื่นเบิกบานนะครับผมนะครับชาวนาเกษตรกรก็ดีใจนะครับก็ผมก็ดีใจนะครับดีใจกับเพื่อนเกษตรกรทุกท่านด้วยนะครับที่วันนี้ก็มีฝนตกนะครับก็ได้คลายความแห้งแล้งลงได้มากนะครับผมนะครับถึงแม้จะตกไม่หนักสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่ตกนะครับผมนะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ